านีชนะที่นี่สถานีชนะกระบวนที่จอดในชานชาลาทางที่1เป็นกระบวนรถเร็วกระบวนที่175ฉันนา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 โลมานานาว่าฉันนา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 เขาจะว่าถึงสวรรค์คันเอเราอยากให้เด็กกันเรียนรู้พื้นที่ให้มากที่สุดคอนเซ็ปต์คือการมาใช้ชีวิตเนี่ยก็เรียนรู้แล้วก็คิดโดยกันทำอะไรด้วยกันเรามีทะเลแล้วคนอื่นนั้นอิจฉาไหมมันเป็นแรงบันดาลใจอีกอย่างนึงก็คือจากไอ้ทำไมอยากไอ้รักษาทะเลพื้นที่ไว้นั้นจะนะไม่ใช่เมืองใหม่อยากคิดมาทำไรให้ส่วนเซลองมาเดินลาดแล้วไปฟังเสียงทะเลอันนี้อยากรู้จักความคิดของแต่ละคนด้วยถึงพอทำกิจกรรมเนี่ยว่าจะลุ่งลึกไปแต่ละเรื่องที่เขาสนใจจริงๆจะสมัครว่าใครจะอยากเรียนรู้ทานไหนถึงที่สำคัญเนี่ยบรรยากาศที่ดีมันที่จะให้คนมันได้คุยกันและมีมุมของตัวเองแล้วก็ผ่อนคลายให้มีเวลาที่ใช้แบบส่วนตัวด้วยแบบเฉพาะคนด้วยหรือแบบคนที่สนใจด้วยกันด้วยความหมายคือว่าการที่ทำให้คนจะทำอะไรด้วยกันในอนาคตเนี่ยสิ่งสำคัญคือว่าหนึ่งต้องรู้จักกันมากว่าแค่ชื่อรู้จักกันมากว่าแค่มาทำกิจกรรมแต่ตรงนี้มันรู้จักก็คือว่าได้แลกเปลี่ยนได้คุยกันลึกๆมากว่านั้นนอกจากเรียนรู้แล้วเนี่ยได้สัมผัสความคิดความรู้สึกเขาที่จริงๆโดยการทำกิจกรรมด้วยกันแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยกันก็ต้องบอกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่เลยทีเดียวนะคะเพราะว่าตัวเองเป็นชาวนานะคะแต่ว่าไม่เคยเข้าใจเรื่องของความเป็นชาวนาเพราะไม่ได้คิดอะไรไงไม่ได้คิดอะไรใช้ชีวิตปกติทั่วไปใครทำอะไรไม่ค่อยจะสนใจแต่พอมาเรียนรู้พื้นที่แห่งนี้มาเรียนรู้กิจกรรมนี้ทำให้เรามีจิตสำนึกร่วมกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยทะเลมันให้ความหมายแล้วก็มีคุณค่ากับคนเรามากๆรู้สึกว่าได้ความรู้เยอะเลยที่โฆษณาใน Google มันไม่ค่อยเจอบางตัวครับพอได้ฟังจริงๆแล้วจะรู้ร่วมยักษ์เรือแล้วก็ดำน้ำไม่ใช่มาตี้เคนี่เคโซกเดียวนี่ดำน้ำเพื่อจะให้รู้จมน้ำเนาะตอนที่ว่าเราค้าในห้องเรียนเราไปอยู่ในดูลำคือเราอยากเรียนรู้ตรงที่ว่าอยากศึกษาภูมิปัญญาดูลำมันเป็นความรู้ไหมดูลำนี่ก็คือได้ยินนะว่าเจนฟังเสียงปลาได้แต่ว่ายังไม่รู้ข้อมูลลึกๆกันฉันภูมิใจที่มีพ่อเป็นแบบนี้สร้างนี่แหละเราจะเอาไปทวงเพื่อสร้างบ้านให้กับนาทั้งที่เราก็ทำงานศึกษาชุมชนที่นี่แต่มารอบเนี้ยเรารู้สึกว่าส่วนตัวนะหนูรู้จักชุมชนนี้มากมาคือแล้วมันก็เกิดไอเดียที่จะเอาไปทำกิจกรรมตัวเองด้วยว่าเรามาศึกษาที่เนี่ยแต่เราไม่เคยทำอุ๋ยำเลยได้รู้แค่เรื่องเล่าแล้วเราก็คิดว่ามันพอแล้วจริงๆพอเรามาทำจริงๆเนี่ยมันทำให้เรารู้จักที่นี่มากกว่าเดิมมันมีพลังยิ่งใหญ่กว่าเหมือนเราจับมือคนเดียวมันไม่ไหวเราต้องจับมือ2 หรือ 3 คนมากกว่านั้นการพัฒนาสังคมหรือว่าพัฒนาบ้านเกิดของเรามันยิ่งใหญ่มันอยู่ที่ชุมชนหรือว่าพี่น้องเราถ้าพี่น้องเราไม่ช่วยแล้วใครจะช่วยครับจะนะไม่ใช่เมืองใหม่อยากคิดมาทำไรให้ส่วนเซจัดกระบวนการให้กับเด็กๆน้องๆขายเยาวชนได้รู้เร็วมันเป็นของเทมที่ดีมากเลยของเทมที่ดีมากคือเราได้รู้จักตัวเองบางทีเรายังลุงกับวิถีชุมชนยังลุงกับพื้นที่เราเองเลยมันเป็นความเคยชินเมื่อการพวกเด็กมาเห็นหาดมาเห็นเนินทรายนี่เด็กว้าวอะไรที่ว่าสวยเลยก็ไม่เคยพบที่ไหนพวกเด็กลุ่งหลดมาถึงก็ซื้อหายใจถึงมันทำให้เราเนี่ยทำตามทั้งที่เราไม่เคยทำที่แล้วมันแปลกตรงไหนนั่นคือความเคยชินเราก็ได้เรียนรู้ตัวเองว่าอากาศบ้านเรานี่มันบริสุทธิ์จริงๆเลยซื้อก็ไปแล้วพวกหายใจออกมันก็จะโล่งของสกอร์ยังไหลเข้ามาทับยังพาวันนี้เทวาจัดขายขึ้นมาก้นสตูลนาราปัตตานีสุราษฎร์อะไรก็มากันสงขลาอันเองนี่นะก็มาใช้ประโยชน์กันในสถานที่ตรงนี้เนื้อทรายกว่า 6,000 ปีแต่ว่ามีนักวิชาการมาวิจัย
รู้สึกว่าร้อนเนื้ออยู่คนเดียวแบบนี้นะพอมาขายนี้ก็ได้รู้ว่าคนแต่ว่าอยากปกป้องทะเลอยากปกป้องทรัพยากรธรรมชาติมันก็ยังมีอีกเยอะไม่ได้เพียงเฉพาะเราคนเดียวเราอยู่มารักดังดวง